เสร็จก็ดับเลยใช่ไหมครับมันน็อกน้ำเหรอครับหรือว่าไงไม่รู้มันน็อกอะไรอยู่มันกระตุกกึกมันก็เงียบเลยจ้ะอย่าเข้าไปอย่างนี้ไฟระวัง เข้าไปก่อนมานี่ก่อน ออกมาก่อนลูกออกมาก่อน ออกมาก่อน ไฟ